คนที่มีความสุขอย่างแท้จริงจะไม่พูดทำร้ายความรู้สึกคนอื่นพวกเขาเป็นเหมือนกับน้ำที่เต็มแก้วและมันแค่ล้นออกมาถึงคุณจากความไม่มั่นคงในตัวเขาเองสิ่งที่เขาพูดมันบอกถึงตัวคุณน้อยมากแต่มันบอกถึงว่าเขามีความทุกข์มากแค่ไหนต่างหากมันโอเคที่จะคิดอย่างอัตโนมัติได้เลยว่าคนพูดอะไรแย่ๆกับคุณเขากำลังขาดความสุขและบางครั้งเขากำลังพูดถึงตัวเขาเองยิ่งคุณคิดได้เร็วและรู้ทันได้เร็วเท่าไหร่คุณยิ่งสงบเร็วขึ้นเท่านั้นคนที่สำเร็จจริงๆในชีวิตโดยปกติเขาจะให้กำลังใจส่งเสริมผู้อื่นสำเร็จในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเงินหรืองานแต่หมายถึงคนที่มีสุขภาพกายใจดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างส่วนมากเขาขาดหรือเห็นว่าคุณมีมากกว่าเขาคุณอาจจะมีความสุขกว่าเขาคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเขาหรืออาจจะสุขภาพดีกว่าเขาไม่มีคนที่สำเร็จกว่าคุณจะมาพูดให้คุณรู้สึกแย่หรือตัดกำลังใจคุณมันมักจะเป็นคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่ากังวลเกินไปหรือพยายามแก้แค้นคนพวกนี้แล้วอยากให้เขารู้สึกเจ็บจากสิ่งที่เขาได้ทำเพราะชีวิตของคนเหล่านี้ก็มักจะวนอยู่ที่เดิมเขาใช้เวลาในการกังวลและวิจารณ์ชีวิตคนอื่นแทนที่จะจัดการชีวิตตัวเองซึ่งโดยธรรมชาติมันก็จะทำให้เขาย่ำอยู่กับที่ในขณะที่คนที่ประสบความสำเร็จไม่พูดถึงคนอื่นเพราะเขาไม่มีเวลามากพอตรงนั้นเพราะเขากำลังทุ่มเทสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีของเขาและคิดว่าจะช่วยเหลือคนอื่นให้ดีขึ้นได้ยังไงดังนั้นสนใจในสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นแล้วให้ธรรมชาติจัดการกับพวกเขาเองอาตมาได้ยินคำคมหนึ่งที่อาตมาชอบมากและอาตมาอยากแบ่งปันเขากล่าวว่าคนมีปัญญามากพูดถึงวิธีการและแนวคิดคนมีปัญญากลางๆพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่คนปัญญาน้อยพูดไม่ดีถึงคนอื่นถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณกำลังพูดแย่ๆถึงคนอื่นคุณอาจจะรู้ทันตัวเองแล้วลองคิดว่าคนคนนั้นมีอะไรที่คุณยังขาดและนึกถึงวิธีพัฒนาชีวิตตัวเองหากคุณกำลังเจอกับอะไรแบบนี้อาตมาหวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับครูบาตะวรปัญโย